ผมนายณภัทรยอดรักครับผมปรเมศ มหาสัมพิทักษ์ครับพวกเรา3 คนมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับวันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานวิจัยเรือต้นแบบเรือพลังงานสะอาดครับข้อสอบที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับโครงงานนี้มีที่มาและความสำคัญอยู่2 สาเหตุแรกคือทรัพยากรน้ำครับทรัพยากรน้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ในปัจจุบันมนุษย์เนี่ยใช้เป็นอย่างมากจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วแต่บางทีมนุษย์เนี่ยกลับละเลยและขาดการเอาใส่ทรัพยากรน้ำจะทำให้ทรัพยากรน้ำเนี่ยเสื่อมสภาพลงบางทีในบางสาเหตุเนี่ยการที่ทรัพยากรน้ำเสื่อมสภาพลงอาจเป็นเพราะแหล่งน้ำนั้นเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบและเข้าถึงได้ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยเลยจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลของแหล่งน้ำเพื่อนำมาใช้ในการบำรุงแหล่งน้ำเพื่อให้สามารถอุปโภคและบริโภคได้อย่างยั่งยืนครับสำหรับพลังงานนะครับพลังงานทดแทนเนี่ยเป็นแนวคิดที่จำเป็นต่อมนุษย์ในปัจจุบันเป็นอย่างมากเพราะมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยมีการใช้กระแสไฟฟ้าเป็นอย่างมากจึงต้องผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อรองรับความต้องการของมนุษย์แต่บางทีเนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยวิธีต่างๆอาจจะทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมได้เช่นโรงไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ดังนั้นมนุษย์จึงหาวิธีต่างๆเพื่อนำพลังงานจากทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ เช่นการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศจีนแต่บางทีเนี่ยการสร้างเขื่อนอาจจะทำให้ประเทศที่อยู่ปลายต้นน้ำอย่างประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาภาวะแห้งแล้งนอกฤดูกาลดังนั้นจึงจะเป็นการดีถ้าหากเราสามารถนำพลังงานที่ปลอดภัยไร้มลภาวะมาใช้ทดแทนพลังงานในปัจจุบันได้และจะเป็นการดียิ่งขึ้นหากเราสามารถย่อเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าให้เล็กลงจนสามารถนำมาอยู่ในอุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการใช้พลังงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดครับสำหรับระบบการขับเคลื่อนอัตโนมัติของเรือสำรวจนะครับจะถูกควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ ATX2 นะครับที่อยู่ภายในเรือทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจเช็คสิ่งกีดขวางซึ่งอยู่ด้านหน้าเรือนะครับเมื่อเราเอามือไปกั้นนะครับจะเห็นได้ว่าเรือจะถูกสั่งการให้ถูกถอยหลังนะครับและเมื่อเอามือกั้นไว้ด้านซ้ายนะครับเรือจะถูกสั่งการให้เลี้ยวขวาครับและเมื่อเอามือไว้ด้านขวานะครับเรือจะถูกสั่งการให้เลี้ยวซ้ายครับครับสำหรับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับจะมีมอเตอร์อาร์ซิกจำนวน4ตัวนะครับและใบพัดกังหันจำนวน4ใบนะครับโดยใบพัดกังหันจะได้ต้นแบบมาจากกังหันชัยพัฒนานะครับที่สามารถเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำได้โดยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจเช็ควัดระยะทางที่อยู่ด้านหน้าครับจะขับเคลื่อนอัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับแหล่งจ่ายพลังงานหลักของเรือลำนี้นะครับเราใช้โซลาร์เซลล์นะครับเป็นตัวผลิตกระแสไฟฟ้าหลักของเรือลำนี้ครับโดยเราจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน6แผงและนำ3แผงนะครับมาต่ออนุกรมกันเป็น2ชุดและนำทั้ง2ชุดนี้นะครับมาต่อขนานกันอีกทีนึงครับโดยเราได้ทำการทดสอบแล้วนะครับเราจะได้โวลต์สูงสุดนะครับ20โวลต์เมื่อเวลาเที่ยงวันครับและสามารถอ่านค่าได้จากโวลต์มิเตอร์ที่อยู่บนเรือนี้ด้วยครับการบินของโซลาร์เซลล์นะครับก็คือเบนไปอย่างช้าๆเนื่องจากเรายึดหลักการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะครับซึ่งดวงอาทิตย์นะครับจะเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆเราก็เลยทดฟันเฟืองนะครับเพื่อให้โซลาร์เซลล์นะครับเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์ไปอย่างช้าๆครับสำหรับแหล่งจ่ายพลังงานอีกแหล่งหนึ่งของเรือนะครับก็คือฟิวเซลครับโดยฟิวเซลเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อแสงอาทิตย์เนี่ยมีไม่เพียงพอที่จะทำให้โซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้ครับโดยหลักการทำงานเนี่ยเราจะฉีดน้ำเข้าไปในฟิวเซลล์เพื่อให้ฟิวเซลล์เนี่ยแยกออกซิเจนและไฮโดรเจนออกจากน้ำแล้วนำไฮโดรเจนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าครับในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ฟิวเซลล์ขนาดเล็กครับเลยไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าที่ทำให้ใช้พอทั้งเรือได้เราจึงต่อหลอด LED ออกมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าฟิวเซลล์เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้งานได้จริงโดยเราสามารถเช็คกระแสไฟฟ้าที่ฟิวเซลล์ผลิตออกมาได้ผ่านทางมิเตอร์ครับครับสำหรับวิธีการตรวจสอบคุณภาพน้ำของเรือลำนี้นะครับเราใช้เซ็นเซอร์ทั้ง2ตัวนี้ครับเป็นตัวตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับตัวแรกนะครับคือ DO sensor หรือ Dissolved Oxygen Sensor นะครับตัวที่2ครับคือ pH Sensor ครับสำหรับหลักการทำงานของเจ้าทั้ง2ตัวนี้นะครับตัวแรกครับ DO Sensor จะตรวจวัดค่าออกซิเจนที่อยู่ในน้ำครับแล้วส่งข้อมูลเข้าสู่บอร์ด Arduino Uno Wi-Fi ครับ
ข้อที่2ครับ pH sensor จะทำการตรวจวัดค่าเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วส่งข้อมูลเข้าบอร์ด Arduino Uno Wi-Fi ครับส่วนการแสดงผลของเจ้าตัวเซนเซอร์ DO sensor นะครับเมื่อมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะครับจะเปิดไฟสีเขียวครับส่วนถ้าพืชอยู่ได้ครับจะเปิดไฟสีเหลืองแต่ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ได้จะเปิดไฟสีแดงนะครับและค่าของเจ้าทั้ง2ตัวนี้นะครับจะส่งขึ้น Cloud Storage แล้วเราสามารถตรวจสอบค่าได้จากเว็บ ThinkSpeak ครับครับสำหรับการรายงานสถานการณ์ของน้ำนะครับสำหรับเรือตัวนี้เราใช้กล้องนะครับในการรายงานสถานการณ์โดยใช้ภาพบริเวณรอบๆเรือนะครับที่เราไปสำรวจโดยกล้องที่เราใช้เป็นกล้องของ iPhone นะครับแล้วเวลาเราเก็บภาพนะครับเราก็ส่งข้อมูลเนี่ยนะครับไปยังคอมพิวเตอร์ของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อทำการแก้ไขหรือวางแผนเกี่ยวกับสภาพของน้ำต่อไปนะครับสำหรับหลักการทำงานของกล้องของเรานะครับเราใช้การทำงานร่วมกับ Dissolved Oxygen Sensor นะครับโดยเมื่อค่า Dissolved Oxygen นะครับน้อยกว่าหรือต่ำกว่าเกณฑ์ครับที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้หรือสิ่งมีชีวิตเริ่มแบบอยู่กันไม่ค่อยได้แล้วนะครับเราจะสั่งให้มอเตอร์ข้างในนะครับทำการขับเคลื่อนเพื่อแผนกล้องนะครับไปทางซ้ายแล้วไปทางขวาเป็นมุม180องศานะครับครับสำหรับระบบขับเคลื่อนของเรือเก็บขยะนะครับจะถูกบังคับผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์ ATEC 2ที่อยู่ภายในเรือสำรวจครับซึ่งสามารถบังคับผ่านจอยสติ๊กได้ระยะทำการกว่า 8 เมตร และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับระบบเก็บขยะนะครับตัวสายพานนี้ทำมาจากแผ่นไวนิลครับแล้วก็ตัวเกี่ยวเนี่ยจะทำมาจากแผ่นอลูมิเนียมครับซึ่งถูกบังคับผ่านจอยสติ๊กครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้